สโลวีเนียประเทศเล็กๆในยุโรปกลางที่มีประชากรเพียงประมาณ2 ล้านคนและได้รับการยกย่องว่าเป็นประเทศที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมที่สุดประเทศหนึ่งในโลกโดยภูมิประเทศที่งดงามและธรรมชาติอันอุดมสมบูรณ์ตั้งแต่ทะเลสาบแห่งเทือกเขาแอลป์ทำใต้ดินสุดอลังการไปจนถึงต้นองุ่นเก่าแก่อับดุลไททูบจะพาไปเยี่ยมชม9 สถานที่ท่องเที่ยวพลาดไม่ได้ในสโลวีเนียไปติดตามกันครับ 1. ลูบลิอานาเมืองหลวงสีเขียวของสโลวีเนียลูบลิอานาเป็นเมืองเล็กๆที่ตั้งอยู่ริมแม่น้ำที่มีชื่อเดียวกันได้รับการขนานนามว่าเป็นเมืองหลวงสีเขียวของประเทศสีเขียวเนื่องจากมีสัดส่วนของพื้นที่สีเขียวต่อจำนวนประชากรอยู่ในอันดับต้นๆของโลกทุกย่างก้าวที่เดินท่องไปในเมืองนี้จะสัมผัสได้ถึงความงามของธรรมชาติและวัฒนธรรมของสโลวีเนียมีสถานที่สำคัญที่น่าสนใจหลายแห่งอาทิสะพานมังกรมีชื่อเรียกอย่างเป็นทางการว่าสะพานจูบิลี่แห่งจักรพรรดิฟรานซ์โจเซฟที่ 1เดิมทีตั้งใจตกแต่งด้วยสิงโตมีปีกก่อนจะเปลี่ยนมาเป็นมังกรที่นี่เป็นตัวอย่างสำคัญของสถาปัตยกรรมแบบอาร์ตนูโวที่รุ่งเรืองในช่วงปลายศตวรรษที่ 20ตกแต่งด้วยรูปปั้นมังกร4 ตัวโด่งดังที่หากใครไม่ได้ถ่ายรูปคู่กับมังกรบนสะพานก็เรียกได้ว่ายังมาไม่ถึงลูบลิอานาสะพานแห่งนี้สร้างขึ้นในปี 1900 เป็นโครงสร้างคอนกรีตเสริมเหล็กแห่งแรกของเมืองและเป็นงานก่อสร้างแห่งแรกในสโลวีเนียที่ปูด้วยยางมะตอยปราสาทลูบลิอานาตั้งตระหง่านบนเนินเขาเหนือเมืองมานานกว่า900 ปีบนพื้นที่เดียวกันนี้ยังเคยมีหอคอยไพเพอร์สทาวเวอร์ซึ่งรื้อถอนในปี 1813 หลังจากที่ถูกฝรั่งเศสยึดครองที่นี่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่มีการจัดการที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมได้รับใบรับรองด้านความยั่งยืนในระดับนานาชาติผู้ที่มาเยือนปราสาทแห่งนี้จะสามารถมองเห็นทัศนียภาพที่สวยงามที่สุดของเมืองในขณะเดียวกันก็เป็นที่ตั้งของพิพิธภัณฑ์ประวัติศาสตร์และพิพิธภัณฑ์หุ่นกระบอกซึ่งเป็นประเพณีการละเล่นเก่าแก่ของสโลวีเนียนอกจากนี้ยังมีบ้านของโยเซเปรตนิกสถาปนิกชื่อดังที่ฝากผลงานเอาไว้มากมายซึ่งเราสามารถทำความรู้จักกับชีวิตและการออกแบบของเขาผ่านนิทรรศการที่จัดแสดงทั้งภาพร่างแผนผังโมเดลและภาพถ่ายของอาคารต่างๆที่ออกแบบไว้อาทิหอสมุดตลาดกลางเมืองโบสถ์โดยเฉพาะอย่างยิ่งวิหารแห่งเสรีภาพที่เดิมนั้นตั้งใจจะใช้เป็นที่ตั้งรัฐสภาของประเทศ2. ต้นองุ่นเก่าแก่ที่สุดในโลกในเมืองมาริบอร์เมืองมาริบอร์เมืองใหญ่เป็นอันดับ2ของสโลวีเนียมีไฮไลท์สำคัญคือต้นองุ่นที่เก่าแก่ที่สุดในโลกเซเมทอฟกาได้รับการบันทึกไว้ใน Guinness Book of Record ว่าเป็นต้นองุ่นที่เก่าแก่ที่สุดในโลกที่ยังคงให้ผลผลิตมีอายุมากกว่า450 ปีปลูกตั้งแต่ปี 1570 ในช่วงปลายของยุคกลางเมืองมาริบอร์ยังจัดงานต่างๆเพื่อยกย่องราชินีแห่งต้นองุ่นด้วยความภาคภูมิใจเช่นเทศกาลต้นองุ่นเก่าแก่ที่มีทั้งการตัดแต่งต้นและการเก็บเกี่ยวและช่วงปลายเดือนตุลาคมถึงต้นเดือนพฤศจิกายนยังมีเทศกาลวันเซนต์มาร์ตินเพื่อเฉลิมฉลองหลังการเก็บเกี่ยวและต้อนรับฤดูหนาวซึ่งต้นองุ่นเก่าแก่ประจำเมืองยังมีเพลงประจำตัวซึ่งเป็นเพลงประจำเมืองที่ชาวมาริบอร์ขับร้องในช่วงวันสำคัญอีกด้วย 3. ชุมชนคนเลี้ยงสัตว์แห่งที่ราบสูงเวลิก้าพลานิน่าทุ่งหญ้าบนภูเขาเวลิก้าพลานิน่ามีชุมชนคนเลี้ยงสัตว์ที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งในยุโรปนักท่องเที่ยวสามารถเดินทางขึ้นไปยังที่ราบสูงนี้ได้ด้วยการเดินเท้าเพื่อชมความมหัศจรรย์ทางธรรมชาติหรือปั่นจักรยานเสือภูเขารวมถึงการนั่งกระเช้าไฟฟ้าชมวิวเมื่อขึ้นไปถึงด้านบนจะได้พบกับทิวทัศน์อันงดงามของทุ่งหญ้าซึ่งในฤดูหนาวจะกลายเป็นลานสกีที่งดงามราวกับอยู่ในเทพนิยายชุมชนคนเลี้ยงสัตว์บนทุ่งหญ้าประกอบไปด้วยกระท่อมประมาณ140หลังคาทำด้วยไม้สนแบบดั้งเดิมอันเป็นเอกลักษณ์ที่นี่จะมีชีวิตชีวาเป็นพิเศษในเดือนมิถุนายนโดยคนเลี้ยงสัตว์จะอาศัยอยู่ในกระท่อมจนถึงเดือนกันยายนเพื่อดูแลให้ฝูงสัตว์ได้กินหญ้าพร้อมนำเสนออาหารกลางวันของคนเลี้ยงสัตว์แบบดั้งเดิมให้กับนักท่องเที่ยวซึ่งประกอบไปด้วยชีสและผลิตภัณฑ์นมที่ผลิตเองเช่นนมเปรี้ยวและบัควีทหรือข้าวโพดบดสไตล์ดั้งเดิมกระท่อมบางแห่งก็ยังเปิดให้นักท่องเที่ยวพักค้างคืนเพื่อสัมผัสการใช้ชีวิตบนภูเขาแห่งนี้อย่างใกล้ชิดอีกด้วย 4. หุบเขาแม่น้ำโซชาหุบเขาแม่น้ำโซชาเป็นสถานที่แห่งแรกในสโลวีเนียที่ได้รับรางวัลจุดหมายปลายทางแห่งความเป็นเลิศของยุโรป
อันเนื่องมาจากการพัฒนาการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนและเป็นอนุสรณ์สถานของสงครามโลกครั้งที่1โซชาแม่น้ำสีเขียวมรกตอันโดดเด่นถือเป็นแม่น้ำที่สวยงามที่สุดแห่งหนึ่งในยุโรปจึงดึงดูดให้ผู้ที่รักธรรมชาติและการผจญภัยทางน้ำเช่นการพายเรือคายัคการล่องแพและล่องแก่งรวมถึงการตกปลาที่อนุญาตเฉพาะการใช้เหยื่อปลอมเท่านั้นเพื่อให้เป็นการเคารพแม่น้ำและความหลากหลายทางธรรมชาติหุบเขาแม่น้ำโซชาแห่งนี้นอกจากจะสร้างความทรงจำที่น่าประทับใจด้วยธรรมชาติที่งดงามแล้วยังมีมรดกแห่งความทรงจำที่ย้ำเตือนเราถึงความสำคัญของสันติภาพอีกด้วย 5. ถ้ำสโกเซียนถ้ำสโกเซียนเป็นสถานที่แห่งแรกในสโลวีเนียที่ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกทางธรรมชาติและวัฒนธรรมจากยูเนสโกในปี 1986 สะท้อนให้เห็นถึงความสำคัญของถ้ำแห่งนี้ในฐานะสมบัติทางธรรมชาติชิ้นหนึ่งของโลกถ้ำหินปูนแห่งนี้ยังนับเป็นหุบเขาใต้ดินที่ใหญ่ที่สุดในยุโรปโดยสูงถึง 146 เมตรมีถ้ำย่อยอย่างน้อย 26 แห่งมีทางเดินยาวหลายกิโลเมตรมีบันไดไม่น้อยกว่า 500 ขั้นและเส้นทางเดินจะนำนักท่องเที่ยวข้ามสะพานซึ่งสามารถชื่นชมความงามของน้ำตกใต้ดินและหินงอกหินย้อยขนาดยักษ์ที่สูงถึง 15 เมตรได้การศึกษาทางโบราณคดียังทำให้เราทราบว่ามีผู้คนอาศัยอยู่ในถ้ำแห่งนี้และบริเวณโดยรอบตั้งแต่ยุคก่อนประวัติศาสตร์จนถึงปัจจุบันมาเป็นเวลานานกว่า 5,000 ปีโดยมีสัตว์หายากที่อาศัยอยู่ในระบบใต้ดินของถ้ำได้รับการอนุรักษ์ไว้ส่วนรอบๆถ้ำยังเป็นที่อยู่อาศัยของนกหายากใกล้สูญพันธุ์รวมถึงค้างคาวอีกหลากหลายสายพันธุ์และมีอุทยานธรรมชาติเส้นทางศึกษาธรรมชาติและเส้นทางปั่นจักรยานรอบอุทยานอีกด้วย 6. ปิรันเมืองแห่งเกลือปิรันได้รับการยกย่องให้เป็นเมืองที่สวยงามที่สุดเมืองหนึ่งบนชายฝั่งสโลวีเนียนอกจากทัศนียภาพอันงดงามแล้วยังเป็นแหล่งผลิตเกลือปิรันอันโด่งดังซึ่งเริ่มต้นมาตั้งแต่ปี 804 และได้รับการสืบทอดมาจนถึงปัจจุบันโดยยังคงใช้กรรมวิธีเก่าแก่ในการเก็บเกี่ยวดอกเกลือเฟลอเดอเซลเกลือที่ล้ำค่าดุจดั่งอัญมณีเพราะมีราคาสูงและรสชาติดีในสมัยโบราณเกลือเฟลอเดอเซลเพียงแค่กำมือเดียวก็สามารถนำไปใช้แลกเปลี่ยนกับทองคำได้เมืองปิรันยังเป็นเมืองท่าเก่าแก่ที่มีซากกำแพงยุคกลางนักท่องเที่ยวสามารถขี่จักรยานไปตามเมืองเพื่อชมความงามของสถาปัตยกรรมสไตล์เมดิเตอร์เรเนียนที่ได้รับอิทธิพลมาจากเมืองเวนิสของอิตาลี 7. ฟาร์มลิปิซ่าฟาร์มลิปิซ่าตั้งอยู่ในหมู่บ้านชื่อเดียวกันในเขตชายฝั่งใกล้กับชายแดนอิตาลีเป็นฟาร์มม้าพันธุ์ลิปิซาเนอร์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกและเก่าแก่ที่สุดในยุโรปโดยก่อตั้งขึ้นเมื่อปี 1580 ม้าลิปิซาเนอร์เป็นม้าพันธุ์พื้นเมืองสีขาวอันสง่างามของสโลวีเนียซึ่งประเพณีการผสมพันธุ์ของม้าของสโลวีเนียยังได้รับการบันทึกไว้ในรายชื่อมรดกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ของยูเนสโกอีกด้วย 8. ถ้ำโพสทอยนาราชินีแห่งถ้ำโพสทอยนาเป็นถ้ำที่มีนักท่องเที่ยวมาเยือนมากที่สุดในยุโรปและมากที่สุดแห่งหนึ่งของโลกมีนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกกว่า 38 ล้านคนเคยมาเยือนที่นี่ถ้ำโพสทอยนาเป็นถ้ำหินปูนขนาดใหญ่มีความยาว 24 กิโลเมตรตั้งอยู่ในเมืองโพสทอยนาทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ของประเทศในภูมิภาคที่เรียกว่าที่ราบสูงคัสโครงสร้างภายในเต็มไปด้วยห้องโถงและโพรงใหญ่น้อยที่ประดับประดาด้วยหินงอกหินย้อยอันงดงามจนได้รับฉายาว่าราชินีแห่งถ้ำโพสทอยนายังเป็นถ้ำแห่งแรกและแห่งเดียวในโลกที่มีรถไฟรางคู่เปิดให้บริการเมื่อปี 1872 นักท่องเที่ยวสามารถโดยสารไปบนรถไฟใต้ดินที่พาเข้าไปสำรวจภายในถ้ำเป็นระยะทางประมาณ 3.7 กิโลเมตรเพื่อตามหาลูกมังกรซึ่งเป็นไฮไลท์ของถ้ำแห่งนี้ในอดีตเชื่อกันว่ามีมังกรโอมส์อาศัยอยู่ในถ้ำบันทึกที่เก่าแก่ที่สุดเกี่ยวกับมังกรชนิดนี้ย้อนกลับไปในศตวรรษที่ 17 เมื่อผู้คนใช้ชีวิตภายในถ้ำและทะเลสาบจนกระทั่งช่วงที่ฝนตกหนักน้ำท่วมกระแสน้ำเชี่ยวได้พัดพาปลาที่มีลักษณะประหลาดขึ้นมาบนผิวน้ำมีผิวสีขาวราวกับหิมะมีลำตัวยาว 25-30 เซนติเมตรและมีหางยาวราวกับงูแต่มีขา4 ขาชาวเมืองจึงคิดว่าเป็นลูกมังกรซึ่งแท้จริงแล้วมันคือสัตว์ที่เรียกว่าโอมหรืออีกชื่อหนึ่งเรียกว่าปลามนุษย์เป็นซาลาแมนเดอร์ชนิดหนึ่งถ้ำโพสทอยนาเป็นหนึ่งในถ้ำที่มีความหลากหลายทางชีวภาพมากที่สุดในโลกโดยมีสัตว์มากกว่า 150 สายพันธุ์และโอมเป็นสัตว์นักล่าใต้ดินที่ใหญ่ที่สุดในถ้ำแห่งนี้
ทั้งยังเป็นสัตว์มีกระดูกสันหลังใต้ดินชนิดเดียวในยุโรปที่สามารถมีชีวิตอยู่ได้นานถึง100ปีและอยู่รอดได้นานกว่า8ปีโดยไม่ต้องกินอาหารเมื่อปี2016มีนักท่องเที่ยวเห็นสัตว์ที่เรียกกันว่าลูกมังกรฟักออกมาจากไข่โอมเป็นครั้งแรกในรอบ200ปีหลังเปิดถ้ำให้นักท่องเที่ยวได้เข้าชม 9. เบรดไข่มุกสีเขียวแห่งเทือกเขาแอลป์เบรดเป็นทั้งชื่อเมืองชื่อทะเลสาบและเกาะทางตะวันตกเฉียงใต้ของสโลวีเนียได้รับการขนานนามว่าเป็นไข่มุกสีเขียวแห่งเทือกเขาแอลป์สโลวีเนียด้วยความงดงามของทะเลสาบที่มีสีเขียวมรกตพร้อมปราสาทที่ตั้งอยู่บนหน้าผากลายเป็นหนึ่งในทิวทัศน์บนเทือกเขาแอลป์ที่งดงามที่สุดในยุโรปทะเลสาบเบรดก่อตัวจากหลุมที่เกิดจากธารน้ำแข็งโบฮินละลายเกิดเป็นแอ่งน้ำมีความยาวราว2กิโลเมตรและด้วยโครงสร้างของเปลือกโลกทำให้เกิดเป็นบ่อน้ำพุร้อนหลายบ่อที่นักท่องเที่ยวสามารถแช่น้ำพุร้อนในสระว่ายน้ำของโรงแรมในเมืองเบรดได้ส่วนในฤดูหนาวน้ำในทะเลสาบจะกลายเป็นน้ำแข็งจนสามารถเล่นสเก็ตหรือเดินบนผิวน้ำของทะเลสาบได้ไฮไลท์ของการมาเที่ยวเกาะเบรดคือการนั่งเรือแบบดั้งเดิมที่เรียกว่าเพลทนาซึ่งมีหลังคาสีสันสดใสให้บริการมาตั้งแต่ปี 1590 นักท่องเที่ยวสามารถนั่งเรือเที่ยวชมสถานที่สำคัญรอบเกาะเช่นโบสถ์พระมารดาแห่งพระเจ้าที่มักจะนิยมไปตีระฆังแห่งความปรารถนาเพื่อขอพรจากหญิงสาวในตำนานของทะเลสาบขณะเดียวกันยังมีปราสาทเบรดที่ตั้งตระหง่านเหนือทะเลสาบบนผาสูงมาตั้งแต่ปี 1004 โดยเกิดจากกษัตริย์เฮนรี่ที่ 2 ของเยอรมนีทรงพระราชทานที่ดินให้กับบิชอปอันบูอินแห่งบริกเซนบนหอคอยของปราสาทแห่งนี้นักท่องเที่ยวจะได้พบกับทิวทัศน์ที่งดงามที่สุดของทะเลสาบและยอดเขาโดยรอบ